สวัสดีครับคลิปนี้มาดูหัวแรงบัตรกรีราคาถูกนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อที่ผมเคยรีวิวไปหลายอย่างนะครับยี่ห้อเดลตันซึ่งออกแบบมาได้โอเคมากราคาอยู่ที่125 บาทนะครับนี่คือทั้งเซ็ตนะครับ125 บาทคุณก็จะได้ตัวหัวแรงนะครับแล้วก็หัวที่เป็นหัวเพิ่มเติมนะครับมาดูรายละเอียดคุณจะได้หัวแรงตัวนี้นะครับ125 บาทสิ่งที่คุณจะได้ก็ตามนี้ครับที่เขาเขียนไว้ให้นะครับฟังก์ชันต่างๆจะได้หัวเพิ่มอีก5หัวเป็นหัวแต่ละรูปแบบนะครับแต่ละรูปแบบก็คือจะมีหัวแหลมบ้างมีหัวที่เป็นแบนที่เป็นทรงมีดแล้วก็ที่เป็นทรงแบบนี้ครับที่เป็นหัวตัดนะครับมีทั้งหมด5แบบที่เพิ่มเข้ามากับหัวที่มากับตัวเครื่องรวมกันเป็น6หัวนะครับมาดูกันชัดๆว่าได้หัวอะไรบ้างนี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็มาแบบนี้เพิ่มเติม5หัวนะครับสามารถประยุกต์ใช้งานได้แล้วก็หัวแรงตัวนี้สามารถปรับอุณหภูมิได้ครับตั้งแต่250จนถึง450องศาเซลเซียสมีสเปเชียลทิปก็คือเป็นลักษณะการออกแบบพิเศษเป็นปลอกนะครับปลอกที่คุณสามารถถอดเปลี่ยนได้แล้วก็กำลังวัตต์อยู่ที่20ถึง80 วัตต์นะครับรวมถึงตัวให้ความร้อนเนี่ยเป็นเซรามิกชนิดพิเศษที่เขาออกแบบมาเขาก็เขียนไว้ตามนี้เสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับสเปคก็ตามนี้นะครับเป็นรุ่น DT-288 นะครับยี่ห้อนี้ก็ไว้ใจได้ผมใช้หลายอย่างเลยเห็นตัวนี้น่าสนใจนะครับก็เลยสั่งมาเพิ่มจะมีจุดเด่นนะครับที่เป็นฟังก์ชันของเขาตัวนี้สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับคุณสามารถปรับเพิ่มแบบเนี้ยเหมือนบนร่มวิทยุนะครับเหมือนปรับอุณหภูมิประมาณเนี้ยอันนี้คือถอยลงนะครับตอนนี้อยู่ที่200องศานี่คือ200นะครับพอเพิ่มขึ้นสุดอยู่นี้นะครับ450เข้าใจว่าตรงนี้ครับตรงนี้มันจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับลูกศรบอกแม็กสุดผมชอบใช้ต่ำๆความร้อนต่ำก็ประมาณนี้นะครับปรับให้ตรงลูกศรตรงนี้นะโดยรวมแล้วโอเคครับส่วนสายไฟทดสอบแล้วไม่มีกลิ่นครับสายไฟชุดนี้มีกลิ่นเบาๆนะครับไม่ได้เหม็นนะแล้วก็ตรงนี้ก็มีกันสายขาดด้วยนะครับมาดูด้านในครับเขาพยายามที่จะบอกว่าเปลี่ยนหัวง่ายแล้วก็การออกแบบหัวพิเศษเนี่ยครับมันจะเป็นทรงนี้ตัวนี้ให้ความร้อนโดยเซรามิกแล้วก็ความร้อนส่งถ่ายมายังหัวตัวหัวเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้ตามความชอบเปลี่ยนได้สะดวกมากๆอันนี้ที่เขาบอกนะครับต้องเป็นแบบนี้เข้ามาด้านนี้เนี่ยครับแล้วก็หมุนคุณจะได้ทรงมีดนะครับก็เอาไปแตะมันจะได้พื้นที่มากขึ้นนะครับทรงนี้ส่วนใหญ่ผมจะใช้หัวธรรมดานะครับหัวธรรมดาหรือหัวแหลมทั่วๆไปนี่แหละก็เพียงพอแล้วสำหรับจิ้มบริเวณที่ต้องบัดกรีพวกขาอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับพวกสายไฟนะก็ใช้หัวแหลมธรรมดานี่แหละและอีกอย่างหนึ่งหัวแบบนี้มันสะดวกดีตรงที่ถอดตรงปลายเปลี่ยนได้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนทั้งแท่งยาวๆนะก็โอเคครับสายที่ให้มาทั้งหมดนี้ค่อนข้างเป็นเส้นใหญ่นะครับปลั๊กก็ไม่มีอะไรพิเศษปลั๊กทั่วๆไปนี่แหละแต่ก็ดูแข็งแรงหน่อยสายยาว1.50 เมตรนะครับถือว่ายาวพอสมควรยาวที่สุดแล้วในบรรดาเครื่องบัตรกรีทั้งหมดนะครับก็ไฟจะมีไฟตรงนี้นะครับเป็นแดงๆเป็น LED แดงๆเพื่อจะบอกว่าทำงานอยู่ประมาณนั้นตัวนี้บางๆเองนะครับน่าจะทำให้หนากว่านี้นิดนึงแต่ก็โอเคตอนนี้อยู่ที่200องศานะครับตอนนี้ร้อนแล้วนะครับผมปรับอยู่ที่ประมาณ250องศากำลังสวยแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับค่อนข้างจับถนัดมือที่เป็นยางตรงนี้มันนุ่มๆมือดีมันจับแล้วมันหนึบๆนะครับค่อนข้างทำออกมาได้ดีแต่ผมไม่แน่ใจว่ายางตรงนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนนะแต่ยางมันโอเคค่อนข้างดีมากนะครับตอนนี้อยู่ที่250องศามาลองละลายตะกั่วนะครับตรงนี้นะโอเคสวยครับใช้ได้ค่อนข้างโอเคดีนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะฟื้นคืนชีพเมาส์ Logitech MX Anywhere 2
จากที่เก่าๆแล้วเลอะๆเคลอะๆปุ่มใช้ไม่ทั้ง2ปุ่มนะครับก็จะใช้เดลตันรุ่นนี้เพื่อที่จะจัดการบัตรกรีสวิตช์ตัวใหม่เข้าไปนะครับเปลี่ยนสวิตช์นั่นเองก็เดี๋ยวมาชมในคลิปต่อไปครับผมจะทดสอบตัวนี้อย่างละเอียดด้วยนะครับแต่เบื้องต้นก็เดลตันรุ่นนี้ออกแบบมาได้ดีถูกใจผมมากนะครับผมเห็นโฆษณาแล้วราคา125 บาทก็สั่งซื้อมาใช้งานตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ